สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าหรือครีมมี่คาโบนาร่านะครับมาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยเมนูหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวคาโบนาร่านะครับเริ่มต้นกันนะครับเริ่มต้นใส่เนยนะครับสามารถใช้เนยหรือน้ำมันมะกอกได้นะครับผมอยากให้ค่อนข้างหอมแล้วก็ครีมมี่มากๆก็เลยใช้เป็นเนยสดนะครับประมาณ15กรัมก่อนเริ่มต้นนะครับพอเนยละลายใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะครับกระเทียมประมาณ10กรัมนะครับผมใส่เบคอนตามลงไปนะครับนำไปผัดแล้วก็เจียวสักแป๊บหนึ่งนะครับให้ขึ้นสีแล้วก็กลิ่นน้ำมันเบคอนออกมาผสมกับเนยสักนิดนึงนะครับจะทำให้ส่งกลิ่นให้หอมมากนะครับผมค่อยๆพาทำสาธิตทำไปช้าๆนะครับสอนช้าๆส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูขายดีในทุกร้านอาหารทุกโรงแรมนะครับส่วนใหญ่ที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันมาเป็นเมนูยอดฮิตทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับเนื่องด้วยทำง่ายแล้วก็ทานง่ายนะครับถูกปากทานได้ทั้งครอบครัวนะครับผมเบาไฟนะครับแล้วก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องครีมกับไข่แดงสักนิดหนึ่งนะครับผมเตรียมวิปปิ้งครีมไว้นะครับ130 กรัมนะครับบวกไข่แดงนะครับ1ฟองนะครับปกติก่อนการทำเนี่ยผมก็จะทำการผสมไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็คือเราจะเตรียมตีไข่แดงกับครีมเนี่ยไว้ให้เรียบร้อยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำครีมตัวนี้ใส่ลงไปในซอสคาโบนาร่านะครับเพื่อเพิ่มความข้นความหอมนะครับความมันนะครับอันนี้ก็เป็นตัววิปปิ้งครีมนะครับตีกับไข่แดงนะครับในศัพท์ทางอาหารเนี่ยเราเรียกว่าเลียซองนะครับเลียซองก็จะเป็นเหมือนตัวให้ความเหนียวข้นชนิดหนึ่งในการทำอาหารนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นเหมาะสำหรับการทำซุปทำครีมทำซอสนะครับตัวเลียซองเนี่ยนะครับส่วนรายละเอียดของตัวเลียซองเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับว่ามีศัพท์มาจากอะไรแล้วก็สามารถทำเป็นเมนูอาหารหรือว่าซอสซุปอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวเลียซองนะครับโอเคหลังจากนั้นมาเริ่มกันต่อนะครับพอเริ่มส่งกลิ่นหอมเปลี่ยนสีนะครับเราก็ใส่เลียซองนะครับตัวครีมกับไข่แดงนะครับตามลงไปนะครับ130 กรัมใส่ลงไปช่วงนี้ก็ปรุงรสชาตินะครับผมใส่เกลือนะครับเศษ1/4 ช้อนชานะครับใส่อะโรมานะครับผงปรุงรสแบบฝรั่งนะครับ1/4 ช้อนชาใส่พาร์เมซานชีสนะครับ15 กรัมลงไปด้วยนะครับคนให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับประมาณนี้ผมใส่เส้นสปาเกตตี้ตามลงไปนะครับเส้นสปาเกตตี้150 กรัมนะครับผมต้มแบบอัลดันเต้ไว้ก็คือต้มประมาณ8 นาทีให้แข็งนิดนึงไว้นะครับไม่เรียกว่าแข็งเรียกว่าเส้นจะกรุบๆนิดนึงนะครับเป็นไตตรงกลางนิดนึงนะครับกินแล้วจะเข้ากันดีแล้วก็เส้นไม่เละจนเกินไปนะครับจะค่อนข้างอร่อยถูกปากนะครับตัวครีมเราสามารถเพิ่มไปได้นะครับผมขออนุญาตเพิ่มลงไปสัก20 กรัมแล้วกันนะครับเป็น150 กรัมนะครับคนให้เข้ากันสักนิดนะครับให้ตัวพาสต้าดูดซอสดูดรสชาติสักนิดนึงผมใส่พริกไทยตามลงไปนะครับประมาณ1/4 ช้อนชานะครับเรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ครับตัวครีมมี่พาสต้าคาโบนาร่านะครับก็จะเป็นตัวยอดฮิตน่าทานอีกเมนูหนึ่งนะครับของคนไทยในหมวดของสปาเกตตี้นะครับเส้นหอมๆด้วยเบคอนนะครับเนยแล้วก็ชีสนะครับพาร์เมซานชีสนะครับทานแล้วก็อร่อยเข้ากันดีนะครับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับสามารถนำไปประยุกต์ตกแต่งได้หลายรูปแบบนะครับจะเสิร์ฟแบบมีเบคอนกรอบๆพร้อมขนมปังกระเทียมแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเสิร์ฟแบบทำชีสเป็นขูดเป็นแผ่นโรยหน้าก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานหรือว่าทำขายได้นะครับส่วนตัวครีมเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ปรับเป็นซอสครีมกุ้งเสิร์ฟกับไข่กุ้งแบบนี้ก็ได้นะครับหรือแบบอื่นๆก็ได้นะครับอยู่ที่ไอเดียของเพื่อนๆแล้วก็คอนเซปต์ของร้านอาหารเรานะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องเชฟแดนได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ